สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีบุญคือกุศลจิตและกุศลกรรมเมื่อกระทำความดีบาปอกุศลจิตและอกุศลกรรมเมื่อกระทำความชั่วการกระทำใดๆเมื่อได้กระทำลงไปแล้วไม่อาจเรียกร้องให้กลับคืนมาได้ไม่ว่าการกระทำนั้นจะเป็นบุญหรือบาปทุกการกระทำไม่ว่าบุญหรือบาปเมื่อลงมือทำไปแล้วต้องได้รับผลแห่งการกระทำนั้นไม่สามารถลบล้างความดีความชั่วได้ไม่ใช่สิ่งของที่จะหยิบยื่นให้ใครๆก็ได้เมื่อต้องการให้ใครและจะโยนทิ้งบุญบาปเมื่อไม่ต้องการมันถูกสะสมอยู่ในจิตเมื่อลงมือทำไปแล้วไม่สูญหายไปไหนเพราะเหตุที่ผลของบุญและบาปไม่ได้สูญหายผู้ที่ได้กระทำกรรมใดๆลงไปแล้วต้องรับผลแห่งการกระทำมีทุกข์มีสุขตามเหตุปัจจัยตลอดชีวิตไม่มีใครมีแต่สุขหรือมีแต่ทุกข์อย่างเดียวเพราะทุกคนล้วนเคยทำทั้งบุญและบาปมานานแสนนานหลายภพหลายชาติวนเวียนในวัฏฏะสงสารทุกคนไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตามยังคงได้รับผลของบุญและบาปที่สะสมมาหลายภพหลายชาติส่วนเรื่องการตกนรกหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าบาปที่ทำแล้วให้ผลในชาตินี้หรือชาติต่อไปพุทธศาสนาสอนแต่ความจริงเป็นกฎธรรมดาของโลกที่เป็นสัจธรรมไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหรืออำนาจของผู้ใดทั้งสิ้นทุกชีวิตล้วนเป็นไปตามกรรมทำอย่างไรได้อย่างนั้นเป็นทายาทกรรมเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัยเมื่อทำกรรมดีหรือกรรมชั่วต้องเป็นผู้รับผลของกรรมดีหรือกรรมชั่วด้วยตัวเองเป็นความจริงที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ทุกสิ่งที่เคยกระทำมันจะย้อนกลับมาตอบสนองโดยไม่ต้องรอชาติหน้าเพราะกรรมพร้อมจะคืนสนองในวันที่เราคิดว่าเรามีความสุขที่สุดบางครั้งเรามักคิดว่าสิ่งที่เลวร้ายที่เราได้ทำลงไปแล้วไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้แต่จริงๆแล้วมีบางอย่างที่เฝ้ามองเราอยู่และรอวันเวลาที่จะคืนสนองเราเรื่องมีอยู่ว่าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีชายหนุ่มชื่อปั้นเป็นหนุ่มรูปหล่อรูปร่างสูงใหญ่หน้าตาดีมากพูดจาไพเราะฐานะทางสังคมดีเพราะมีพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านใครๆก็ให้ความเกรงใจนิสัยเจ้าชู้เป็นที่หมายปองของสาวๆหลายคนในหมู่บ้านแต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังใบหน้าที่หล่อเหลาดูดีและคำพูดที่หวานไพเราะของเขาก็คือใจของปีศาจหลอกผู้หญิงมากมายไปเรื่อยๆได้แล้วทิ้งไม่เคยจริงใจกับใครเลยและยิ่งไปกว่านั้นเขายังชอบใช้กำลังบังคับขืนใจหญิงสาวที่ไม่สมยอมให้เขาหนึ่งในนั้นคือแป้งเป็นหญิงสาววัย17ขยันสายซื่อบริสุทธิ์ใจดีเธอเหมือนน้ำค้างปลายหญ้าเป็นลูกแม่ค้าขายข้าวแกงในตลาดเป็นคนที่เรียบร้อยขยันช่วยเหลือแม่ขายของเธอมีความฝันอยากเป็นนางพยาบาลเพื่อเลี้ยงดูแม่ให้สุขสบายและจะได้ดูแลปฏิบัติแม่ที่ป่วยอดแอดอยู่เสมอเนื่องจากแม่ของเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูตัวเองและเลี้ยงลูกสาวเพียงคนเดียวเพราะพ่อของเธอตายตั้งแต่เธอยังเล็กอยู่ในเย็นวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเก็บร้านอยู่ที่ตลาดปั้นมาบอกเธอว่าแม่ของเธอป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลให้รีบไปดูด่วนแป้งตกใจมากเพราะเธอให้แม่กลับบ้านไปพักผ่อนก่อนส่วนตัวเธอกำลังจัดร้านข้าวแกงเกาะเพื่อเดี๋ยวจะตามไปปั้นบอกให้แป้งซ้อนมอเตอร์ไซค์ของเขาไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เขาจะพาไปโรงพยาบาลหาแม่เธอแป้งใจร้อนรีบตามเข้าไปทันทีแต่สิ่งที่รอเธออยู่ก็คือกระท่อมล้างท้ายสวนเป็นความโชคร้ายของแป้งที่ต้องมาเจอสัตว์นรกในคราบมนุษย์ที่มาหลอกลวงแป้งร้องบอกนี่ไม่ใช่ทางไปโรงพยาบาลหาแม่เนี่ยแป้งร้องเสียงหลงดังโวยวายวิงวอนขอชีวิตแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลยปั้นขืนใจเธออย่างอำมหิตร่างบางๆของเธอถูกเหวี่ยงลงพื้นอย่างไร้ความปราณีปั้นหัวเราะเยาะเหมือนปีศาจที่เสพความเจ็บปวดของคนเช้าวันต่อมา
แป้งเหมือนคนไร้จิตวิญญาณเธอไม่พูดไม่ยิ้มไม่กินทุกคืนมีแต่เสียงสะอื้นให้เบาๆในห้องนอนของเธอจนกระทั่งคืนหนึ่งแม่ของแป้งตื่นขึ้นมาเห็นจดหมายวางอยู่เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่าแม่หนูขอโทษหนูทนไม่ไหวแล้วหนูเหนื่อยเหลือเกินรุ่งเช้าพบร่างของแป้งผูกคอตายที่ใต้ต้นโพหลังบ้านสภาพเหมือนคนทุกข์ทรมานก่อนตายแต่วิญญาณของแป้งไม่ยอมไปไหนยังคงวนเวียนรอการแก้แค้นกับคนที่ทำลายอนาคตของเธอต่อมาอีก2 ปีพ่อของปั้นจัดงานแต่งงานแบบคลุมถุงชนให้ปั้นกับมุกซึ่งเป็นลูกสาวของกำนันในตอนบ่ายวันแต่งงานปั้นและเพื่อนของเขาขับรถออกไปดื่มเหล้าฉลองวันสละโสดก่อนจะมางานเลี้ยงในตอนเย็นทุกคนเมาหัวเราะสนุกสนานกันใหญ่ขับรถด้วยความเร็วเพื่อนที่มาด้วยกันในรถอยู่ๆก็มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่ามึงจำแป้งได้ไหมคนที่มึงฆ่าเขาตายน่ะปั้นหัวเราะเยาะว่ากูไม่เคยฆ่าใครตายพวกมึงก็พูดเวอร์เกินไปมันฆ่าตัวของมันเองไม่เกี่ยวกับกูสักหน่อยหนึ่งขณะที่ขับรถด้วยความเร็วแต่ปั้นมองไม่เห็นรถบรรทุก10 ล้อวิ่งสวนทางมาเสียงชนกันดังสนั่นหวั่นไหวเสียงกระดูก เสียงกระดูกหักเลือดทะลักนองถนนล้อรถบดขาทั้งสองข้างของปั้นให้แหลกเหลวพอปั้นฟื้นขึ้นมาเขาพบว่าเขามีครึ่งท่อนบนครึ่งท่อนล่างไม่มีแล้วหมอบอกว่าเพื่อรักษาชีวิตคนไข้ไว้จำเป็นต้องตัดท่อนล่างออกเพราะถูกล้อรถ10 ล้อทับแหลกเหลวละเอียดปั้นต้องใช้เวลารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานหลายเดือนโดยไม่มีพ่อแม่มาดูแลเลยมุกภรรยามาขอหย่าเพราะจะไม่ทนอยู่กับคนพิการและเป็นภาระของคนอื่นเพื่อนฝูงที่กินสนุกสนานเฮฮาก็หายกันไปหมดปั้นคุ้มข้างรับไม่ได้กับสภาพความพิการของครึ่งท่อนของเขาทุกๆวันเขามองเห็นแป้งมายืนอยู่ที่ปลายเตียงของเขาจนวันหนึ่งไฟดับฝนตกหนักมากลมพัดหน้าต่างปิดเปิดปั้นเห็นเงาผู้หญิงผมยาวสายตาว่างเปล่ายื่นหน้ามาพูดใกล้หน้าปั้นว่าพี่ป้านจำหนูได้ไหมวันที่พี่โยนหนูทิ้งไว้ที่กระท่อมท้ายสวนวันนี้หนูจะมาพาพี่ไปอยู่ด้วยกันปั้นร้องเสียงหลงเขาดิ้นรนกระเสือกกระสนคลานหนีทั้งที่ไม่มีขาแต่เงาของแป้งก็คลานตามพร้อมเสียงสะอื้นร้องดังขึ้นเรื่อยๆก้องดังไปทั่วทั้งห้องและพูดว่าพี่เคยรู้สึกถึงเวลาที่ถูกเหยียบย่ำวันนี้กรรมที่พี่ทำไว้มันมาเหยียบพี่แล้วเช้าวันต่อมาพยาบาลเปิดประตูห้องพบร่างของปั้นห้อยคออยู่ที่หน้าต่างในมือกำจดหมายเลือดเขียนว่าผมขอโทษผมอยู่กับเสียงร้องไห้ของแป้งทุกคืนผมขอนอนหลับไปพร้อมกับเสียงนั้นตลอดไปหลังงานศพของปั้นมีเพื่อนของปั้นคนหนึ่งมาหาแม่ของแป้งยกมือไหว้แม่และพูดว่าแม่ครับผมขอโทษแทนเพื่อนของผมด้วยพวกเรารู้มาตั้งนานแล้วว่าที่ปั้นข่มเหงแป้งจนต้องผูกคอตายแต่ไม่มีใครกล้าพูดเพราะกลัวอิทธิพลของพ่อปั้นวันนี้ผมจะเลิกคบกับเพื่อนเร็วๆแบบนั้นตลอดชีวิตแม่ของแป้งยืนยิ้มเศร้าๆอยู่หน้าเจดีย์ที่ไว้กระดูกของแป้งแล้วพูดว่าคนเลวๆมันได้รับกรรมของมันแล้วนะลูกขอให้ดวงวิญญาณของลูกไปสู่ภพภูมิที่ดีงามด้วยสวัสดีค่ะ